เคครับเดี๋ยวเรามาสอนวิธีทำโฆษณาจาก opal ด้วยรูปภาพนะครับเรามีรูปภาพสินค้าของเราอยู่แล้วเซิร์ช opal Google เข้าไปแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยแล้วกด create new แล้วก็ใส่พร้อมเข้าไปเดี๋ยวผมใส่ไว้ใน description นะครับแล้วกดส่งไปเสร็จปุ๊บก็จะสร้างแอปให้แล้วกดไปที่แอปครับกด start แล้วก็ใส่รูปเข้าไปครับรูปที่เราต้องการจะทำโฆษณากดถัดไปครับแล้วก็ใส่feeling ใส่อารมณ์อะไรพวกนี้ครับก็ next ไปครับต่อไปเราก็จะได้วิดีโอของเรานะครับเราก็ทำสัก3-4 อันแล้วก็เอามาตัดต่อครับมันก็จะได้ประมาณนี้ครับ